ยามเช้าที่สวนในวันหนึ่งนะคะ เราได้เห็นฝูงนกพิราบเนี่ยได้มาบินล่อนลมเล่นที่สวนนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยเขาบินมาเป็นฝูงแล้วก็เป็นการบินที่มีศิลปะอย่างหนึ่งนะคะดูแล้วก็สบายตาสบายใจซึ่งเขาก็ได้มาบินล่อนที่หน้าบ้านด้วยนะคะแล้วมันเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็จะเก็บไว้ในความทรงจำนะคะ